รบ้างที่มาแล้วต้องกลับรถอย่างน้อย 2-3 ครั้งกว่าจะมาถึงที่นี่ Who drove here today that you had to turn around 2 or 3 times and come back and get lost along the เรา way? มีประสบการณ์เดียวกัน We have the same experience. เราผ่านที่นี่หมายถึงถนนเส้นนั้นไปทางอีสานนี่บ่อยมากเป็นหลายสิบครั้งในหลายปีที่ผ่านมา In the past years, I've passed this road over 10 times, going to different in parts of Isan, and so just past the retreat site. เรารู้ว่าเป็นที่นี่มวกเหล็กผมบอกว่าสบายมากรู้อยู่ตรงไหน So I said, well, I know where it is. It's no problem at all. ผมก็สปีดเต็มที่เลย I was just going as fast as I could. แต่สังเกตดูทำไมผมเหมือนถึงปากช่องแล้วเลย And wondered, why am I in Bak Chong now? ใช่ละ So maybe เลี้ยวกลับ turn around and come back this way. พอเลี้ยวกลับมาก็งงไม่รู้ตรงไหนต้องพึ่งGoogle Didn't know where it was on the way back, so I had to depend on Google to get me. แล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบ Google มากคือ in 300 meters in 100 meters turn left turn right Don't like that about Google, telling you every 300 meters. และหลายครั้งผมรู้ว่ามันไปทางไหนผมไม่เลี้ยวตามบังคับผมอยู่ตลอดเวลา Sometimes I know it's not that way, it makes me go that way. บางครั้งเราวางใจในตัวเราเองว่าเรารู้เราจำได้เราเข้าใจแต่บางครั้งเราก็พบว่าท้ายที่สุดเราก็ล้มเหลวในบางครั้ง Many times it's like us in our life. We depend on ourselves. We think we know, but then when we do, we fail. พระมีสอนว่าอย่าเชื่อใจในมนุษย์อย่าวางใจในเจ้านายแต่ท้ายที่สุดอย่าวางใจในตัวเองด้วย It says the Bible says don't trust in man, don't trust in leaders, and even don't trust in yourself. คืนนี้เราไม่ได้อยู่ที่โลกนี้ธรรมดาเราอยู่ที่พาราไดซ์เพราะที่นี่เป็นโลกเหล็กพาราไดซ์ We're not in the normal world, and we're in paradise, right? This is like คืนนี้เราจะมีชีวิตอย่างชาวสวรรค์ด้วยกันนะ we'll have a life together as we're in heaven together this weekend. มันก็เราจะลืมโลกนี้ทั้งหมดเราอยู่ในสวรรค์ด้วยกันเราจะเป็นชาวสวรรค์นะครับพูดภาษาสวรรค์ทำตัวแบบคนสวรรค์กินอาหารสวรรค์ So we're gonna pretend we're in heaven together. We're gonna act that way. We're gonna speak that way. We're leaving the world behind us, and we'll eat together as if we're in heaven. วันในสวรรค์จะมีน้ำพริกเพราะเรากินมา2 มื้อแล้ว They're in heaven. They're gonna have enough drink because we've had twice already. คืนนี้นะครับสรุปแล้วหัวข้อค่ายคือเติบโตในพระคริสต์สู่การเป็นสาวกนะครับ So this is our theme for the retreat: is growing in Christ to being a disciple. ก็ตอนแรกผมรับทราบว่าหัวข้อค่ายคือสาวกพระคริสต์ At first, I thought it was just disciples of Christ. ต่อมาคือสาวกที่ดีของพระเยซูคริสต์ And then it was being a good disciple of Christ. เมื่อวานนี้เข้าใจว่าเติบโตในพระคริสต์ Yesterday, I found that it's growing in Christ. ท้ายที่สุดถึงรู้ว่านี่คือหัวข้อค่ายที่ Now I know the name of the retreat. อย่างน้อยสิ่งที่ผมเตรียมมาก็จะอยู่ในแนวการเป็นสาวก Well, I've prepared something in that vein of being a disciple of Christ. อยากให้เราดูในพระธรรมหนังสือพระกิตติคุณลูกาบทที่17นะครับ I want us to look in Luke chapter 17. ข้อที่1ถึงข้อที่10นะครับ We'll look at Luke 17, verse 1 through ข้อ10 10. อาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะพี่น้องทุกคนเห็นชัดไหมก็ได้นะฉันก็เพื่อเราจะดูข้อพีด้วยกันเดี๋ยวเราอ่านด้วยกันนะครับข้อ1ถึงข้อที่10 1 2 3พระเยซูตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ว่าจำเป็นต้องมีเหตุให้หลงผิดแต่วิบัติแก่ผู้ที่เป็นต้นเหตุถ้าเอาหินโม่แป้งผูกคอคนนั้นโยนที่ทะเลก็ดีกว่าที่จะให้เขานำผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งให้หลงผิดจงระวังให้ดีถ้าพี่น้องทำผิดต่อท่านจงเตือนเขาและถ้าเขากลับใจแล้วก็จงโทษให้แม้เขาทำผิดต่อท่านวันหนึ่งถึง7 ครั้งและเขากลับมาหาท่านถึง7 ครั้งนั้นแล้วบอกว่าฉันกลับใจแล้วจงยกโทษให้เขาเถิดพวกอัครทูตทูลพระองค์ว่าขอพระองค์โปรดให้ความเชื่อของพวกข้าพระองค์เพิ่มมากยิ่งขึ้นพระองค์จึงตรัสว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อเพียงเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่งท่านก็จะสั่งต้นจงถอนขึ้นออกไปปักในทะเลแล้วมันจะเชื่อฟังท่าน
ถ้าพวกท่านมีบ่าวคนหลังจากนั้นเจ้าจึงค่อยกินและดื่มเถิดนายจะปลอบใจบ่าวนั้นเพราะทำคำสั่งหรือเช่นเดียวกันเมื่อพวกท่านทำสิ่งสารพัดที่เราบัญชาไว้กับท่านแล้วก็คงพูดด้วยว่าเราเป็นบ่าวที่ไม่ได้มีกิจบุญออกมาให้เราเพียงแต่ทำตามหน้าที่ที่ควรจะทำเท่านั้นพวกเราที่อยู่ในกรุงเทพนะครับเราก็มีสิ่งที่เราตื่นเต้นอยู่บ่อยๆนะครับ Those of us who are in Bangkok have many things that we're excited about. แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือในกรุงเทพใกล้ BCF เรามีตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยตั้งอยู่ Next to Bangkok Bible Seminary, we have the tallest building in the city in Thailand. ตึกนี้จะสร้างไม่เคยเสร็จเพราะจะแหว่งๆอย่างนี้ตลอดเวลา It's never going to be finished because this is the way it looks all the time. ตึกนี้ชื่อว่าตึกมหานครครับสูงที่สุด The name of this building is the Mahanakon Building. และตึกนี้ทำลายสถิติของตึกใบหยก2ที่เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย And this is now beat the other tallest building, which is Bio Tower 2. This is now the tallest building. คงมีหลายท่านที่เคยไปทานอาหารที่ตึกใบหยก2นะครับแล้วก็เมื่อเราไปในห้องที่เป็นห้องที่โชว์ว่าตึกนี้เป็นมาอย่างไรเราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้นด้วย Many of you have probably gone to eat dinner there on the top of Bio Tower, and they have in the room there where you eat, they have the different pictures of how the building was built. แล้วก็มีชิ้นส่วนของสิ่งที่เรียกว่าเป็นเสาเข็มที่อยู่ใต้ดินของตึกใบหยก2อยู่ They have a piece of what is one of the pylons that's a part of the foundation there of the building. ตึกใบหยก2สูงทั้งหมด88ชั้น And the Bio Tower 2 is 88 floors tall. และภาพนี้เขาแสดงให้เห็นเสาเข็มที่อยู่ใต้ดินนั้นมีความลึกประมาณ34ชั้น And these pylons here that you see go about 34 stories deep into the ground. เมื่อผมไปดูแล้วผมมีความประหลาดใจว่าโอ้โหมีลักษณะอย่างนี้อยู่ใต้ดินลงไปประมาณ30กว่าชั้นที่จะรองรับตึกที่อยู่ประมาณ88ชั้นข้างบน When I saw this, I thought, wow, this is incredible that you have these pylons that go 35 stories down into the ground to support an 88-story structure. และทำให้เรารู้ว่าตึกใหญ่ๆที่มีความสวยงามและแข็งแรงอย่างนั้นจะไม่สามารถตั้งอยู่ได้ถ้าสิ่งที่อยู่ใต้ดินหรือรากฐานนั้นไม่เพียงพอ So we see if a building of that magnitude is not able to stand unless it has a good foundation. รากฐานจึงเป็นสิ่งสำคัญของตึกที่ก่อสร้างต่างๆในปัจจุบัน So we see that a foundation is vital. It's a very important part of buildings. ยิ่งเป็นตึกที่สูงและมีน้ำหนักมากรากฐานยิ่งต้องมีความเข้มแข็งมากพอๆกัน The higher the building is, the deeper the pylons must go into the ground. ในคืนนี้ผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องบางสิ่งถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคริสเตียนนั่นคือรากฐานของการเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ So I want to share with you tonight is what is the foundation of being a disciple of Christ. และสิ่งที่พระบีบันทึกไว้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระเยซูสอนสาวกในที่นี้ให้เราเห็นถึงรากฐาน2อย่างที่สำคัญในการเป็นสาวกของพระองค์ In this passage we read, we see two different foundational aspects of being a disciple of Christ. และผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญกับพวกเราในฐานะเป็นคริสเตียนหรือเป็นสาวกของพระเยซูด้วย And this is important for us who are Christians or who are disciples of Christ. รากฐานที่เราเห็นสิ่งแรกที่อยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้นั่นก็คือว่าความเชื่อเป็นรากฐานของการกระทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า The first thing that we see about foundation of faith is that it is the foundation of
following the will of God. ในข้อที่1ถึงข้อที่6เนี่ยเราพบว่าพระเยซูสอนบางอย่างที่สำคัญมากกับพวกสาวก We see in the first 6 verses that Jesus taught several important things to his disciples. พระองค์พูดถึงบางสิ่งที่สาวกอาจจะไม่อยากได้ยิน Jesus talked about things that maybe even his disciples didn't want to hear. เรารู้ว่าพวกสาวกเป็นคนที่ชอบฟังสิ่งที่พระเยซูสอนมาก But the disciples, they really enjoyed listening to Jesus teaching. และเมื่อเราอ่านดูสิ่งที่พระเยซูสอนผมก็คิดว่าพระเยซูเป็นนักเทศน์ที่ดีมากๆกว่าพวกเราเยอะ When we look at the teaching and the preaching of Jesus, we realize Jesus is such a better preacher than we are. เราเห็นว่าพระเยซูเวลาเทศนาเสร็จพระองค์เลี้ยงข้าวเลยนะทำขนมปังแจกเลย See that Jesus, even after he preached, he would feed the people. He fed them bread. คนก็ชอบไปฟังพระเยซูใช่ไหมครับ So people love to go hear Jesus. เทศนาเสร็จรักษาโรคให้ด้วย When he finished preaching, he would heal people as well. แล้วเราก็ไม่ได้ยินข่าวว่ามีใครบ้างที่เคยนั่งหลับตอนพระเยซูเทศนา We don't hear any stories of people falling asleep during Jesus' sermons. เวลาเปาโลเทศนี่คนหลับมันตกหน้าต่างทาง Priests, we hear about people going to sleep and falling out of แส windows. ดงว่าเปาโลเทศไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนหลับตาย Say that Paul didn't preach as good as Jesus. แต่ว่าตอนนี้เป็นการสอนของพระเยซูตอนหนึ่งที่ดูน่าจะยากสำหรับสาวก But when we look at these verses, we see the things that Jesus said were difficult for the disciples to hear. แต่น้อยผมเห็นบางอย่างที่เป็นรากฐานที่สำคัญที่พวกสาวกเรียนรู้ได้ But these are foundational things that the disciples needed to learn from Jesus. นั่นก็คือความเชื่อเป็นรากฐานที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของพวกเขา And that is that faith is an important aspect of walking with God. ผมเชื่อว่าความคาดหวังของพวกสาวกที่ละทิ้งเรือละทิ้งอาชีพของเขาติดตามพระเยซูเนี่ยบางทีก็อาจจะคล้ายๆกับพวกเรา We see that what the disciples did and leaving their professions or leaving their life and following Jesus is like many of us here. สาวกบางคนอาจจะอยากหนีจากอาชีพที่น่าเบื่อหน่ายอย่างจับปลาอยู่ข้างนอกเลยรู้สึกอยากตามอาจารย์ที่สำคัญ They may have been, they wanted to leave their professions, their boring professions, to go and follow Jesus. เขาก็อยากประสบความสำเร็จของชีวิต They wanted to be successful in life. เขาอยากจะมีความก้าวหน้าเพราะว่าพระเยซูจะเป็นพระเมสสิยาของพวกเขา They wanted to be kind of progressive because they knew Jesus was the promised Messiah. และเขาคงไม่ได้คาดหวังว่าการติดตามพระเยซูจะเป็นเรื่องที่นำอะไรบางอย่างที่ยากมาสู่ชีวิตของเขา They probably didn't think that being a disciple of Jesus was going to bring difficult things into their life. แต่สิ่งที่พระเยซูกำลังสอนตรงนี้เขาต้องมีบางอย่างที่สำคัญมากในการติดตามพระเยซู But the things that Jesus is saying here are very important in following Him. นั่นคือเขาต้องมีความเชื่อ He said that they must have faith. ความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งแรกคือเป็นสิ่งสำคัญในการเผชิญกับปัญหาของชีวิต The first thing that faith is important is when we face problems in our life. พระเยซูบอกว่าจำเป็นที่ต้องมีเหตุให้หลงผิด Jesus said that there's got to be a reason that cause people to go down the wrong way. และคนที่ทำให้คนอื่นหลงผิดสมควรจะรับโทษ And Jesus said that a person who causes another person to stumble is the person who's พระเยซูว่าถ้าใครทำให้คนอื่นหลงผิดนะเอาหินโม่แป้งนะถ่วงผูกคอแล้วก็ไปถ่วงทะเล It says that a person who causes another person to sin, they should have a millstone tied to their neck and thrown into the ocean. พวกเราเคยใช้โม่มือหมุนไหม Any of you ever had like a little millstone? ไม่ใช่เล็กอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้เราก็อุ้มไปได้ต่อให้ผูกคอแล้วก็เดินจากทะเลได้แต่ว่ามันใหญ่มากถ้าไปอิสราเอลมันใหญ่มากหมายความว่าไอ้คนนั้นสมควรตาย The ones that we see here in Thailand are often small, but in Israel they're huge. And so what he's saying is those people who cause other people to sin should receive the punishment of death. สิ่งที่พระเยซูบอกที่นี่กับสาวกคือจะต้องมีความขัดแย้งมีการทำให้หลงผิดหรือมีบางคนที่สร้างปัญหากับคนอื่น So what Jesus is
saying is that there will be people who cause problems, who cause relational things that cause people to turn away from God. พระเยซูกำลังบอกสาวกว่าชีวิตของพวกเขาจะมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นแน่ๆ Jesus was saying there's going to be unusual things that happen in their lives. ในความหมายคือมีความขัดแย้งมีอุปสรรคมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นท่ามกลางพวกเขา There's going to be conflicts, there's going to be problems, there's going to be lots of things that happen among the เพื่อ disciples. เตือนสติสาวกว่าในการติดตามพระเยซูมันจะมีบางอย่างที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นท่ามกลางเขาแน่ๆ He's saying that for sure there's going to be a lot of things that happen around within the disciples' lives that are going to be difficult for them to face. พระองค์จึงเตือนสติเขาล่วงหน้าว่าจะต้องมีสิ่งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางพวกเขาในฐานะติดตามพระเยซูคริสต์เป็นสาวกของพระองค์ So Jesus is telling them beforehand that there's going to be these things that happen that would be difficult, make it difficult for them to continue following เพ Jesus. ราะว่าขณะที่พวกเขาติดตามพระองค์เนี่ยเขาคาดหวังความสะดวกสบายความสำเร็จความสุขและความก้าวหน้า Because the disciples were expecting happiness, they were expecting comfort, they were expecting success and progress in their life. และพระองค์จึงบอกล่วงหน้าความเชื่อจะเข้ามามีส่วนในภาวะที่ชีวิตมีอุปสรรคและมีปัญหาเกิดขึ้น So Jesus was saying when these things come into their life, faith is going to be vital. สิ่งที่สองพระเยซูพูดถึงเรื่องความสำคัญของความเชื่อคือความเชื่อมีบทบาทกับการแก้ปัญหาของชีวิต The second thing we see that Jesus says is that faith plays an important part in helping us to resolve issues in our life. ในข้อ3ก็สื่อว่าจงระวังให้ดีถ้าพี่น้องของท่านทำผิดต่อท่านจงเตือนเขาและถ้าเขากลับใจก็จงยกโทษให้แม้แต่ทำผิดต่อท่านวันหนึ่งถึง7 ครั้งและกลับมาบอกว่าฉันเสียใจและขอโทษก็จงยกโทษให้ In verse 3 we say, it says, pay attention to yourself. If your brother sins, rebuke him, and if he repents, forgive him. And if he sins against you 7 times in the day and turns to you 7 times saying, I repent, you must forgive him. นี่เป็นสิ่งที่กำลังบอกว่าเมื่อมีความขัดแย้งมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นต้องมีกระบวนการของการแก้ไข What Jesus is saying is when there's conflict, when there are things like this happen, we need to be able to forgive. นั่นก็คือว่าถ้ามีบางคนที่ทำผิดต่อพวกเขาและขอโทษเขาต้องยกโทษ It says, so when they sin against us, we must have the faith to it and able to forgive that person. และดูว่าเป็นการกระทำผิดที่ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ7 ครั้งต่อวัน It's not just one time either. He says even 7 times in one day. ของเราสามารถยกโทษให้คนอื่นได้กี่ครั้งต่อวัน How many times would we be able to forgive a person in one day? ครั้งเดียวพอไหม Could you do it just one time a day? 2 ครั้ง Twice a day? แต่พระเยซูพูดถึงแม้แต่7 ครั้งก็จงยกโทษให้ But Jesus said even 7 times in one day, forgive him. มีผู้ชายคนนึงได้รับเงินเดือนตอนสิ้นเดือนแล้วตรวจดูปั๊บเกินมา 300-400 บาท There was a person got paid their salary and they noticed that in their salary they were given 300 baht more than what they should have gotten. เขาก็ไม่พูดอะไรคิดว่าเป็นพระพรจากสวรรค์ก็เก็บเงียบ So he didn't say anything. He thought, wow, this is a blessing from God. I just kept it to himself. เพราะว่าเดือนต่อมาเขารับเงินเดือนแล้วนับดูหายไป 300-400 So the next month he looked and said, oh no, I'm missing 300 baht. เขาเลยกลับไปโวยวายต่อไอ้เจ้าหน้าที่การเงินว่าคุณจ่ายเงินไม่ครบ So the next month he went to his boss and says, you didn't pay me it's what you should have this month. ผู้หญิงเจ้าหน้าที่การบอกอ๋อฉันเพิ่งค้นพบดูเดือนที่แล้วจ่ายเกินไปก็เลยต้องหักไว้ไง He said, I realized that last month I paid you over, so this month I had to take it out of your salary. มาโวยวายเลยตอนจ่ายเกินไปพูดว่าจ่ายขาดมาบ่นเชียวนะ He said, you didn't come and say anything to us when I paid you more. Now you're just coming to us when I pay you less. ผู้ชายคนนี้บอกว่าใครทำผิดต่อผมครั้งหนึ่งเนี่ยผมอภัยให้ได้ The guy said, well, someone who does mistake to us one time, I can forgive him for แต่ that. ทำผิดครั้งที่2ผมไม่อภัยให้เด็ด But ขา the ด second time, I don't want to forgive them for that. จ่ายเกินนี่อภัยให้ได้ในครั้งที่1แต่ครั้งที่2จ่ายขาดไม่ได้ Pay me more the first time, I can forgive you for that. But the second time, if you take it out, I can't forgive you for that.
ชีวิตเราอย่างมากก็ครั้งหนึ่งพอได้แต่ครั้งที่สองเราไม่อภัย It's the way we are. The first time we might can forgive someone, but the second time it's difficult. ถ้าจ่ายเงินเดือนเกิน 2-3 ครั้งผมก็อภัยได้นะ If somebody pays me more every month, I might be able to forgive them for that. แต่พระเยซูก็บอกอย่างนี้ภาษาว่าเมื่อชีวิตมันมีความขัดแย้งและมันมีการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยพระองค์กำลังท้าทายว่าการยกโทษบางครั้งไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย What Jesus is saying is that when there's different conflicts that happen and you have to forgive people, it's not easy. และการแก้ไขปัญหาหลายอย่างในชีวิตบางครั้งดูเหมือนเกินความสามารถของเรา And many times in trying to resolve conflicts or problems in our life, it's beyond our ability to do. แต่ความเชื่อเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถรับมือกับการจัดการของปัญหาของชีวิตได้ But faith enables us to go forward in those things to resolve และอย่างที่ conflicts 3 ที่ and เห็น issues. ที่นี่ก็คือการกระทำสิ่งที่ยากของชีวิตเนี่ยก็ยังต้องอาศัยความเชื่อ So what we see is doing difficult things in our life, facing difficult things, we have to depend on faith. เมื่อสาวกได้ยินว่าพระเยซูบอกให้เขายกโทษแม้แต่ถึง7 ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าอย่างนั้นพระองค์ต้องประทานความเชื่อให้พวกเราแล้วล่ะ Peter said, you know, if we've got to forgive them 7 times, you're going to have to give us more faith in order to. การที่จะทำสิ่งอย่างนี้มันเป็นเรื่องยากเกินความสามารถที่เราจะรับมือได้มันต้องมีความเชื่อที่ใหญ่มากถึงจะรับมือไหวนะ Because if we face these kind of things, you know, I'm going to have a lot of faith. So you're going to have to give me a lot of faith in order to forgive people. พระเยซูจะบอกว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อนิดเดียวนะเท่าเมล็ดมัสตาร์ดหรือเมล็ดผักกาดอะไรก็แล้วแต่ท่านก็สามารถที่จะทำสิ่งที่ยากอย่างนี้ได้ But Jesus said to him, he said, if you have faith, it's just like a grain of mustard seed, you can do this. เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่พระเยซูกำลังเปรียบเทียบอย่างนี้การที่เราจะเผชิญกับความยากของชีวิตที่เกิดขึ้นกับเราหลายครั้งเนี่ยบางครั้งเราคิดว่ามันต้องเป็นการอัศจรรย์อย่างมากหรือเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเราแต่พระเยซูเพียงแต่มีความเชื่อเราก็สามารถที่จะรับมือได้ Many times we think we face different things. We think it's going to take a miracle for me to be able to face this or overcome this. But Jesus is saying, if we have just a little faith, then we can make it through these พระเย things. ซูพูดถึงเรื่องเมล็ดผักกาดในมัทธิวบทที่13ข้อ31นี่บอกว่าถ้าเรามีความเชื่อเท่าเมล็ดผักหรือเมล็ดมัสตาร์ดเล็กๆเนี่ยเมื่อหว่านลงไปในดินแผ่นดินของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนเมล็ดผักกาดเล็กๆเมื่อหว่านไปแล้วมันจะเติบโตขึ้นเป็นสิ่งใหญ่มาก Jesus says in Matthew as well, he makes this comparison. If we have faith as a small mustard seed, when this mustard seed is planted, it brings forth a big plant. In the same way, our faith can do great things. ผมคิดว่าพระเยซูก็ประยุกต์สิ่งนี้กับสาวกของพระองค์ในชีวิตในการติดตามพระเจ้าเราต้องพึ่งความเชื่อ So Jesus was applying this in the lives of the disciples that they should depend on faith in God. การรับมือกับชีวิตบางครั้งดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากมาก Sometimes facing these kind of things look very difficult to us. และบางครั้งเราก็พบว่าชีวิตในการติดตามพระเยซูเนี่ยเราก็มีอุปสรรคหลายอย่างเกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อ As we walk with God, there are many times we face a lot of obstacles that are just unbelievable. บางทีปัญหาก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองกับญาติพี่น้องหรือกับคนอื่นที่เราเห็นในความเป็นคริสเตียนและบางครั้งเราก็อธิบายไม่ได้ Sometimes those things happen to us, or sometimes they happen to our friends or other Christian friends, and we're not even able to explain why these things happen. และพระเยซูก็บอกล่วงหน้าไปแล้วว่าในการเป็นสาวกของมันจะมีเหตุให้หลงผิดและมีอุปสรรคมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆกับชีวิตของพวกเรา So what Jesus is saying is there are going to be these situations that happen that as disciples of Christ we're going to face these kind of things. แล้วบางครั้งเราก็สงสัยว่าพระเจ้าสัญญาให้เรามีแต่ความสุขไม่ใช่เหรอ And then we often think, well, didn't Jesus say that we would just have happiness as a Christian? แล้วบางครั้งเราก็ท่องจำข้อปีมากมายนะคนที่วางใจในพระเจ้าจะสุขสบายลูกหลานของเขาจะมีที่พึ่งอาศัยคนชอบธรรมจะเจริญรุ่งเรืองอะไรต่างเราพยายามสะสมข้อปีเหล่านี้เพื่อเป็นเกราะกำบังของเรา And many times we even memorize these verses that talk about, you
person who trusts in God, their children and their children's children will be blessed. We love to memorize those kind of verses. แต่ท้ายที่สุดเราก็พบว่าชีวิตบางครั้งมีบางอย่างที่ไม่ปรารถนาที่ยากเกิดขึ้น But what happens is that things happen that we don't desire to happen, and it's difficult for us to face. นั่นเป็นเหตุที่พระเยซูจึงบอกว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่เราต้องยึด And that's why Jesus said we must stand strong in our faith. ในการติดตามพระเจ้าในการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ต้องยึดความเชื่อ We must hold fast to the faith that God has given us. และบางครั้งดูเหมือนเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเรา And many times it seems very difficult for us. แต่พระเยซูว่าถ้าเราเริ่มต้นทำสิ่งที่ยากนั้นน่ะบางครั้งมันดูเหมือนเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่ถ้าเรายอมทำเราเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าจะขยายให้มันใหญ่ขึ้น But if we begin to do the things that God has asked us to do, we can see what seemed to be a difficult thing could grow to be a great thing out of that. และนี่คือรากฐานอย่างแรกที่สาวกอย่างพวกเราหรือคนในอดีตต้องยึดไว้ความเชื่อในพระเยซูคริสต์ And so this is a foundational thing for us as believers that we must have faith in Jesus และบาง Christ. ครั้งเราก็มองอะไรไม่เห็นเลยที่รออยู่ข้างหน้าเราแต่สิ่งเดียวที่เราต้องยึดคือความเชื่อ And many times we don't even have any idea what we're going to do in a situation, but in the end we have to stand fast in the faith that God's given us. และความเชื่อของเรานี่เราไม่ได้เชื่อแบบว่าเหมือนคนมองโลกในแง่ดีแต่เป็นความเชื่อในพระเจ้าที่เราศรัทธานะว่าพระองค์ทรงดูแลอยู่พระองค์สามารถพระองค์ทำได้พระองค์ช่วยได้และเราวางใจในพระเจ้า And this is not just a positive thinking or looking at things in a positive perspective, but it's looking to God and His power and His strength and His wisdom to help us make through. และเรารู้พระองค์ทรงเห็นชีวิตของเราทรงเฝ้ามองเราอยู่แม้บางครั้งเรามองไม่เห็นอะไร And we know that God is watching us, even though we don't know what's happening around us. We know that He is with us and He sees us. มีเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่พ่อกับแม่ออกไปข้างนอกแล้วทิ้งลูกชายวัย10 ขวบไว้ที่บ้าน There's a story that happened of a family that left their 10-year-old child at home. They went out together. แล้วเมื่อเขากลับบ้านมาในเวลาค่ำคืน When they got back in the evening, บางอย่างที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นกับเขาคือไฟไหม้บ้านเขา and something happened they couldn't believe. Their house had caught on fire. แล้วก็เพื่อนบ้านมาช่วยกันใหญ่เพื่อจะดับไฟที่ไหม้ลุกขึ้นที่ชั้นล่างของบ้าน And the neighbors all came to help them put out the fire downstairs in the แล้ว house. ไฟก็เริ่มลุกขึ้นแล้วควันขโมงขึ้นไปชั้นบนจนมองอะไรแทบไม่ค่อยเห็น And the fire went up and the smoke went up to the second floor and they couldn't even see. และเด็กผู้ชายนั้นด้วยความตกใจกลัวก็วิ่งขึ้นไปที่ชั้น2ออกไปที่นอกระเบียง And that the child ran upstairs and went out to the terrace outside. และควันก็อยู่ล้อมตัวเขาแล้วก็เขามองอะไรข้างล่างไม่เห็นเลย He was the smoke was all around him and he couldn't see anything. แต่พ่อเขาเมื่อไปถึงบ้านเห็นลูกอยู่ที่ริมระเบียงท่ามกลางควันนั้น But when his father got to the house, he saw his son up on the terrace there. และพ่อรีบไปยืนที่ใกล้ๆลูกตะโกนลูกกระโดดลงมาพ่อรอรับอยู่ And his father said, "Son, jump down here. I'm down here. I'm waiting for you." แต่ลูกว่าพ่ออยู่ที่ไหนผมมองไม่เห็นพ่อมีแต่ควันเต็มไปผมไม่เห็น His son said, "I can't see anything. I can't see you, Dad. There's too much smoke." แต่พ่อว่าพ่อเห็นลูกโดดลงมาเลยพ่อรอรับอยู่ที่นี่ The father said, "I see you, son. Jump down and I'll catch you." และลูกกระโดดลงมาโดยความเชื่อในพ่อของเขาและพ่อเขารับอยู่ข้างล่างได้ So the boy jumped with faith that his father was there and his father caught him. บางครั้งคริสเตียนเราต้องยอมรับนะว่าบางทีเราก็มองไม่เห็นอะไรข้างหน้าเลยนะ We as Christians must admit many times we don't know what's in front of us. แต่สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือโยนตัวของเราไปหาพระเจ้าในความเชื่อในพระองค์รับเราได้ But the thing that we can trust in is that God is there, that He will catch us when we step forward. วันรากฐานอย่างแรกในชีวิตของสาวกนั่นก็คือเรามีความเชื่อในพระเจ้า So this is one of the foundational things being a disciple is that we must have faith in God. รากฐานอย่างที่สองที่เราเห็นจากที่นี่ในบทที่17นะครับข้อ7ถึงข้อ10นั่นก็คือการเชื่อฟัง
เป็นรากฐานของการรับใช้พระเจ้า Another thing that we see here in this verses 7 through 10 is that obedience is another foundational thing for us as disciples of Christ. เมื่อพูดถึงการเชื่อฟังเนี่ยผมเชื่อเราทุกคนค่อนข้างจะคุ้นเคย When I talk about obedience, I'm sure we're all very familiar with what that means. แต่บางครั้งเราก็ยากที่จะควบคุมคนหรือทำให้บางคนอยู่ใต้การควบคุมของเราในเรื่องของการเชื่อฟัง And we've all had experiences where it's difficult for us to control a situation or to make someone obey us. คนที่เป็นครูบางครั้งก็พบว่าการจะคุมเด็กที่มันไฮเปอร์มากๆให้อยู่ใต้การเชื่อฟัง sit down stand up หรือ be still อะไรเงี้ยนะเป็นเรื่องยากมาก And teachers especially have seen just little kids who may be hyperactive just to keep them seated to sit down or stand up is really difficult. แล้วบางครั้งคนเนี่ยที่จะเชื่อฟังเนี่ยบางครั้งก็เป็นเรื่องยาก And the same for many people just to obey is a difficult thing. เขาว่าสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยที่มีความเชื่อฟังสูงอย่างมากคือสุนัข An animal that is very known for its obedience is dog. แล้วก็เขาสามารถที่จะฝึกสุนัขเนี่ยให้เชื่อฟังคนอย่างเด็ดขาดได้คนมีความสามารถ They're able to train dogs to have almost perfect obedience to their ก็ master. ฝึกคนให้เชื่อไม่ค่อยได้ต้องไปฝึกสุนัขให้เชื่อฟัง You can't train a person to be have good obedience, but you can train a dog. ก็มีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ได้เล่าเรื่องถึงสุนัขของเขาที่ถูกไฟไหม้ตายไป There's a story of a boy who's with his dog, and there was a fire. เพราะว่าเมื่อเขาครั้งหนึ่งเขาพาสุนัขเข้าไปในป่าแล้วก็มีกล่องอาหารกลางวันไปด้วยวางไว้ที่พื้นแล้วบอกสุนัขว่าเฝ้าอยู่ที่นี่ So there was one day he took the dog into a bar and had some food there for it, and told the dog to sit here and just guard the food. แล้วผู้ชายนั้นก็เข้าป่าไปแล้วไปล่าสัตว์ And the dog, the owner went into the woods and to go hunting. แล้วหลังจากนั้นไม่นานแปลว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นบริเวณนั้นแล้วลามมาถึงกล่องอาหารและสุนัขที่เฝ้า In the fire, there was a fire, and it came all the way up to where the dog was with the food. และเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงแต่ว่าหลังจากนั้นที่เขากลับมาเนี่ยมาพบว่าสุนัขของเขาเนี่ยนอนตายอยู่ข้างๆกล่องอาหารที่มันถูกไฟไหม้ The man didn't know exactly what happened, but he came back and found that the dog died right there where he told the dog to stay in the middle of the fire. เขากลับมาไม่ทันแล้วเขารู้ได้ทันทีว่าสุนัขของเขามันไม่ยอมเคลื่อนย้ายตัวมันหนีจากไฟเพื่อจะเฝ้ากล่องอาหารที่เจ้านายสั่งให้มันเฝ้า He came back too late from hunting and realized that the dog would not disobey his master. He stayed there even in the fire. เพราะสุนัขตัวนี้เชื่อฟังคำสั่งเจ้านายแล้วจะไม่ทำอย่างอื่นเลยนอกจากเจ้านายมาสั่งอีกครั้งหนึ่งว่าให้ไปหรือให้อยู่ The dog stayed there and would not move until the master came back and said, "You can go now. Go somewhere else." เรื่องราวตัวนี้ก็บอกบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับสาวกก็คือการเชื่อฟังเป็นรากฐานที่สำคัญที่พวกเขาจะรับใช้พระเยซูได้ And we see that what Jesus is saying here is that obedience is one of the important things about us serving God. และพระเยซูยกตัวอย่างเรื่องราวของทาส Jesus gives an example of a slave. คนที่ติดตามพระเยซูเนี่ยมีหลายตำแหน่งนะเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งสาวกเป็นทั้งผู้เชื่อและที่สำคัญเป็นทาสรับใช้ด้วย There are many different kinds of people that he talks about in following him. They're just followers, they're believers, or even slaves that he talks about. ในที่นี้พระเยซูก็เลยพูดถึงรากฐานบางอย่างที่สำคัญในการเชื่อฟังเนี่ยจะมีบทบาทกับพวกเขาในการที่พวกเขาจะรับใช้ตามที่เจ้านายหรือพระเยซูมอบหมายให้รับใช้ And so what Jesus is talking about here is the importance of obedience for a person in serving God as a servant. พระเยซูบอกว่าถ้าพวกท่านมีบ่าวหรือมีทาสคนหนึ่งออกไปรับใช้ไปไถนาหรือไปเลี้ยงแกะ So he gives an example of if you have a servant who's keeping the sheep or who's coming in for the field. นี่หมายความว่าทาสคนนี้
ถูกใช้ออกไปทำงานตามที่เจ้านายสั่งให้ไปทำ So what he's saying is, if this person who's sent out to do certain work by the master, เจ้านายบอกว่าเธอไปเลี้ยงแกะเธอไปไถนาเธอไปจ่ายตลาดหรือไม่ก็เธอไปค้าขาย so whatever he's saying, if you go take care of the sheep, you go into the field, or you go into the market, the master is telling the servant. ถ้าทุกคนก็ไปทำหน้าที่ตามที่เจ้านายของเขามอบหมายให้ทำและเชื่อฟังในสิ่งนั้น So the servant does exactly what the master tells him to do. นั่นหมายความว่าถ้าทุกคนเนี่ยต้องมีรากฐานที่สำคัญเขาเชื่อฟังในสิ่งที่เจ้านายของเขาบอกให้เขาทำ So he's saying that a person as a servant must have a spirit of obedience. การเชื่อฟังนี้ควรเกิดขึ้นกับสาวกของพระเยซูเหมือนกันคือเมื่อพระเจ้าหรือพระเยซูได้บอกให้เขาทำอะไรใช้เขาทำอะไรเขาเชื่อฟังตามนั้น So Jesus was saying, whatever the man was told, the man would go and do that and obey the master. ตารางชีวิตของเขามาจากเจ้านายของเขา All of his life and in everything he said depended on what his หลัก master การ told him. ดำเนินชีวิตหรือว่าหน้าที่การงานที่เขาทำถูกมอบหมายมาจากเจ้านายของเขา His principles for life, for living life, for doing different things were all orders from his master. สาวกอย่างพวกเราก็รับใช้เจ้านายตามที่พระองค์มอบหมายให้กับเรา In the same way, we as disciples, we serve in the things that God has commanded us to พระอง serve. ค์ประทานความสามารถพระองค์ประทานหน้าที่ให้กับเราที่จะรับผิดชอบร่วมกันการเชื่อฟังก็เป็นรากฐานของเรา And God has given us different gifts, different responsibilities, and in that, a foundational part of that is our obedience. และเมื่อบ่าวคนนั้นกลับมายังบ้านทำงานหนักมาทั้งวันเหนื่อยโซกหิวมาเชียวพระเยซูว่าเจ้านายจะบอกว่าเชิญบ่าวมานั่งเดี๋ยวข้าพเจ้าจะจัดอาหารให้ท่านหรือเปล่า And so Jesus gives the example, the servant has gone out and served had a hard day, worked hard, he comes back in, would the master say, here, have a seat, I'm going to serve you now? ไม่เจ้านายจะไม่บอกอย่างนั้นแต่เจ้านายบอกว่าโอ้มาก็ดีแล้วฉันหิวไปทำกับข้าวมาแล้วก็มานั่งมายืนคอยดูแลจนกว่าฉันจะกินเสร็จแล้วก็ค่อยเอาจานไปล้าง No, the master would say, oh, I'm home, you're home now, I'm hungry, go make me something to eat, and then after that you can wash the dishes. นั่นคือบ่าวไม่มีสิทธิ์บ่นอะไรวะอยู่บ้านเฉยๆไปทำกินเองไปทำงานเหนื่อยแทบตายเจ้านายภาษาอะไรบ่าวจะไม่มีสิทธิ์พูดอย่างนี้ He's a servant. He has no right to complain or say, what in the world are you saying? I've got to go make you dinner now. He has no rights because he's the servant. ท่าทีการเชื่อฟังก็คือทำทุกอย่างที่เจ้านายมอบหมายให้กับเขา The attitude of obedience is doing everything that the master has told him to do. และการเชื่อฟังจะทำให้สาวกเนี่ยรับใช้เจ้านายอย่างเต็มใจ And the obedience and the spirit of obedience will allow the servant to obey wholeheartedly. ในข้อที่8เนี่ยเจ้านายจะบอกว่าเจ้านายจะขอบใจข้อ9เจ้านายจะขอบใจบ่าวนั้นเพราะทำตามคำสั่งหรือไม่เจ้านายจะไม่ขอบใจ In verse 9 it says, does he thank the servant because he did what he's commanded? He says no. He says he wouldn't. และบ่าวที่รับใช้เจ้านายก็ไม่ควรจะคาดหวังว่านายจะต้องขอบใจนายจะให้รางวัลเพราะนั่นเป็นหน้าที่ของบ่าวที่รับใช้ And the servant's not going to expect a thank you. He's not going to expect some kind of reward because he's simply done his job. นั้นบ่าวเองเนี่ยจะต้องมีท่าทีหนึ่งคือเขาทำตามที่นายสั่งและทำด้วยความเต็มใจโดยไม่คาดหวังว่าเขาจะได้รับรางวัลอะไรตอบแทนจากนายของเขา The servant's attitude must be an attitude that I have obeyed my master and I've done what has been asked of me. I don't expect reward or anything in exchange for that. เพราะสิ่งที่เขามีชีวิตอยู่นั้นเขาอยู่ในนาของนายอยู่ในบ้านของนายและมีความสุขจากสิ่งที่นายจัดเตรียมให้ Because the servant lives with the owner, he is able to enjoy all that the owner is providing for, the master providing for. There's no need for him to get
reward or และ thanks. เขาไม่ควรจะคาดหวังว่าเจ้านายจะขอบคุณหรือให้รางวัลอะไรกับเขาพอไม่ได้ก็น้อยใจ So he's not supposed to expect a reward or some kind of special thanks in exchange for serving the master. มีชายหนุ่มคนหนึ่งเมื่อคุณลุงอายุมากและเขากล่าวว่าอีกไม่นานลุงเขาจะตาย There was a man who was an older man who was telling another man that it wouldn't be too long before he's going to die. เขาก็เลยคิดว่าอย่างน้อยจะไปเอาใจลุงสักหน่อย And he said, well, I'm just going to do something for my uncle here because he's about to ก็เลย die. ไปรับใช้ลุงช่วงบั้นปลายของชีวิตหรือว่าจะได้มรดกอะไรบางอย่าง So he goes and serves his uncle there and thinking, well, maybe I'll get some of the inheritance. งั้นทุกวันก็เลยไปหาลุงแล้วก็แสดงความใจดีคือไปดูแลสุนัขของลุงทุกวันไปเลี้ยงดูพาไปเดินเล่นแล้วก็ปฏิบัติสุนัขของลุงอย่างดีให้ลุงประทับใจ So one of the things he did, he would come and he'd take care of his uncle's dog. And so he'd take care of the dog, feed the dog, take the dog for a walk, so that the uncle would be impressed with the way he took care of the ลุง dog. ก็บอกโอ้ขอบใจมากเลยนะเธอดีมากมาดูแลสุนัขให้ลุงเด็กหนุ่มก็บอกใช่ผมรักลุงผมเลยมาดูแลสุนัขให้ลุง And he said, the uncle said, "Whoa, thank you so much for taking care of the dog." And he says, "Yeah, I love my uncle, so I come and take care of your dog for you." ลุงก็เลยบอกดีมากเดี๋ยวลุงจะให้มรดกเธอด้วย And his uncle said, "Oh, it's good. I'm going to give you some of my inheritance as well." หลังจากนั้นเมื่อลุงตายมรดกที่ได้คือหมาตัวนั้น After he died, his inheritance was the dog. So he gave him the dog. บางคนหวังจะได้สิ่งตอบแทนก็จะไปทำสิ่งนั้นพอลุงตายแล้วก็ได้หมามานะสุนัขมันก็ฆ่าสุนัขทิ้ง So many times people expect something like that. He gets the dog, and he really didn't want the dog. He wanted more than that, so he just killed the dog. บางครั้งการสิ่งที่พระเยซูทราบเรื่องราวของสาวกแบบพระองค์คงรู้เขาติดตามพระองค์เพราะมีความหวังว่าอยากจะได้บางสิ่ง But the disciples, many of them, followed Jesus because they probably expected they were going to get some things from และ him. พระองค์จึงสอนเขาว่าการรับใช้เนี่ยเจ้านายไม่จำเป็นต้องขอบใจบ่าวของเขา And what Jesus is saying is, the master doesn't have to thank the servant for the service that he's done. และสิ่งที่สำคัญคือการเชื่อฟังเนี่ยจะทำให้สาวกของพระองค์เนี่ยรับใช้ภายใต้ความคิดของพระคุณของพระเจ้า But serving in this way would cause the disciples to serve in a way under the grace, acknowledging the grace of God. ในข้อที่ 10เดี๋ยวพระเยซูจึงพูดกับสาวกว่าเช่นเดียวกันเมื่อพวกท่านทำสิ่งสารพัดที่เราได้บัญชากับพวกท่านก็จงพูดว่าเราเป็นบ่าวที่ไม่มีบุญคุณต่อนายเราทำหน้าที่ที่เราสมควรจะทำ So Jesus says in verse 10, he says, "So you also, when you have done all that you were commanded, say, we are unworthy servants. We've only done what was our duty." การเชื่อฟังจะผลักดันให้บ่าวหรือสาวกเนี่ยทำหน้าที่หรือติดตามหรือรับใช้บนความคิดที่ปกครองเขาอยู่คือภายใต้พระคุณของพระเจ้า So what Jesus was saying is he wanted them to serve in a way that acknowledged the grace underneath the controlling grace of God. เพราะเป็นไปได้บ่าวหลายคนคิดว่าเขาได้ทำสิ่งดีเพื่อเจ้านายของเขาอย่างมากเจ้านายน่าจะขอบคุณเขาให้รางวัลตอบแทนเขาในสิ่งที่เขาได้ลงทุนทำเพื่อเจ้านาย Because for sure there's many, some of the disciples may be thinking, well, surely he's going to thank me for serving him or give me some kind of reward for serving him. พอไม่ได้ดังใจก็จะทำให้เขาโกรธผิดหวังแล้วก็เริ่มทำสิ่งที่ไม่ดีต่อเจ้านาย Because if a servant thinks in that way and then they don't get something, they might do something bad to the master. เขาจะช่อโกงเจ้านายและทำงานไม่เต็มที่หรือท้ายที่สุดก็ทำให้เจ้านายเสียหาย They might try to cheat the master or do something bad to the master so that the master loses something. สิ่งที่พระเยซูบอกสาวกอย่างนี้ก็เหมือนกันการที่จะรับใช้พระเจ้าได้ความ
สิ่งที่สำคัญสำหรับเขาคือการเชื่อฟังเป็นรากฐานของพวกเขา What Jesus is saying is what is important in serving God is a foundation of obedience. และเมื่อรับใช้แล้วเราต้องตระหนักว่าเราทำอะไรก็ตามไม่ได้มีบุญคุณอะไรต่อพระเจ้า And it's important that we as they serve God, as we serve God, that we don't have this expectation that God's going to give us something in return. ไม่มีอะไรที่เราทำจนกระทั่งพระเจ้าต้องขอบใจเราต้องรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณกับเรา There's nothing that we have done for God that God is going to feel like that He's indebted to us. แต่เราต่างหากที่ต้องตระหนักว่าพระเจ้ามีบุญคุณพระคุณต่อเรา But it's us that needs to realize that it is God that has had great grace toward us. วันสิ่งที่ปกครองคริสเตียนปกครองเราอยู่ก็คือว่าพระคุณของพระเจ้าได้เป็นเหตุให้เรามีชีวิตเราจึงรับใช้ติดตามพระองค์ภายใต้การที่จะตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า So we are controlled not by these expectations but by the grace of God, and as we serve God we acknowledge that grace and serve wholeheartedly. และแท้ที่จริงแล้วถ้าจะพูดกันตรงไปตรงมาคือพระเจ้าไม่จำเป็นต้องมีหน้าที่มาอวยพรเราก็ได้ So just to speak straight, it doesn't mean that when we serve God that God has the responsibility to bless us. พระองค์ไม่ต้องตอบคำที่ฐานเราก็ได้ God doesn't have to answer our prayers. พระองค์ไม่ต้องมาสนใจสิ่งที่เราทำและช่วยเราก็ได้ He doesn't have to be interested in us or even help us. เพราะเมื่อเทียบกับพระคุณในพระเยซูคริสต์นั้นพวกเราเองก็ไม่มีปัญญาจะตอบสนองอะไรไหวถ้าคิดจะตอบแทนต่อพระคุณของพระเจ้า Because if we compare it to the grace of God and what He's done, there's nothing that we can do to compares to เพราะ what หลัก He's การ done ของ for พระ us. คุณคือเต็มใจให้แม้ไม่สมควรจะได้รับ Because grace is giving wholeheartedly without, even though the person is not deserving to และ receive. พระคุณคือให้ไปแล้วไม่จำเป็นต้องตอบแทนกลับมา And grace is giving, and it's not necessary for that person to have to give back. และพระคุณก็คือไม่สามารถทำอะไรที่จะชดใช้หรือตอบแทนกลับไปได้ And มัน we're ยิ่งใหญ่ not เกินไป even able to do anything that would pay God back for what He's done for บาง us. สิ่งที่พระเยซูกำลังสอนคือการเชื่อฟังที่จะรับใช้ตามที่เจ้านายหรือพระเยซูหรือพระอาจารย์มอบหมายให้นี้จะเป็นแรงผลักดันให้เราสำนึกถึงพระคุณพระเจ้าที่มีต่อ So what He's saying, He wants this to be the motivation behind our service is a spirit of obedience. As a servant would be the grace of God. It's the foundational มีบางคนถามว่า motivation. ระหว่างสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคือชีวิตนิรันดร์สวรรค์หรือบำเหน็จกับสิ่งที่อยู่ข้างหลังเราอะไรควรเป็นแรงจูงใจให้เรารับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่มากกว่ากัน What should be our motivation? That which is in front of us, the inheritance that we promised in Christ, or is it the things that are behind us? สิ่งที่อยู่ข้างหลังเราคือพระคุณพระเจ้าบนไม้กางเขนที่พระเยซูตายเพื่อบาปของเราและไถ่เรามา What that is behind us is what God has done for us in Jesus' death on the cross. มีคำถามว่าระหว่างเรายืนอยู่ตรงนี้เมื่อเรากำลังจะมุ่งหน้าไปข้างหน้าเพื่อรับใช้พระเจ้าเราควรมองข้างหน้าว่าเราจะได้อะไรเป็นแรงจูงใจให้เราทุ่มเทหรือเราควรมองดูข้างหลังว่าพระเจ้าทรงทำอะไรเพื่อเราแล้วและเป็นแรงผลักดันให้กับเรา Some people would say, well, what are we supposed to do? Are we supposed to look forward to the inheritance and the reward that God has promised to us, or are we supposed to look back at the cross and what He's done for us? คำตอบก็คือ What is the answer to that? พระคุณที่อยู่ข้างหลังควรเป็นแรงผลักดันให้เราอดทนทุ่มเทรับใช้ The grace of God that is behind us and what He's done on the cross is what should compel us to serve God. เพราะนั่นคือการมองดูพระคุณพระเจ้าเป็นศูนย์กลางและตอบสนองต่อสิ่งที่พระองค์ทำต่อเรา And that is looking at God's grace as the center of all things and is that gives us the motivation, desire to serve. แต่ถ้ามองไปแต่ข้างหน้าทำแล้วจะได้ทำแล้วจะได้ทำแล้วจะได้กลายเป็นเราเห็นแก่ตัวเพราะทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง But if we just look ahead of us and say, well, if I just keep serving, I'm going to get these things from God,
then we're really doing it for ourselves. และพระเยซูจึงหนุนใจบอกพี่น้องทั้งหลายครับการเชื่อฟังเป็นรากฐานที่เรารับใช้พระเจ้าได้ So Jesus is telling us obedience is foundation for us in serving God. ไม่ว่างานจะยากเราได้คำชมหรือไม่เราได้สิ่งที่ตอบแทนหรือไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญเราทำเพราะตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า And so no matter what we do or what we've done or what we face, the obedience that is expected from us is motivated by the grace of God in our life. เพราะสิ่งที่เรากำลังรับใช้พระเจ้าอยู่พี่น้องทั้งหลายครับให้การเชื่อฟังเป็นแรงผลักดันของเรา So we should this obedience should be the motivation for us in serving God. เรื่องราวของอดินรัมจัสสันเนี่ยเขามาเป็นมิชชันนารีที่ประเทศพม่า Adoniram Judson was a missionary who served in Myanmar, Burma. ประวัติของท่านเป็นเมื่อได้จบการศึกษาจากโรงเรียนพระคริสต์ธรรมแล้วคริสตจักรในบอสตันได้เชิญอโดนิรัมไปเป็นศิษยาภิวัตร According to history, when he finished a seminary degree, a church there in Boston called him to be the pastor there. และทุกคนก็แสดงความยินดีกับเขาเพราะคริสตจักรเนี้ยไม่ได้เชิญใครเป็นศิษยาบาลง่ายๆเหมือน BCF เนี่ยไม่เชิญใครง่าย So everybody really thanked him because this particular church didn't just invite anyone to be the pastor, kind of like BCF. You're not just inviting anyone. เพราะไม่มีใครหลวมตัวง่ายๆ Nobody can kind of get together and decide on who would be ทุก the คนก็ pastor. บอกโอ้นี่เป็นโอกาสดีของคุณมากเลยที่จะไปรับใช้ในคริสตจักรที่บอสตัน And many people told him, said, "This is a great opportunity for you to go serve God in this great church in พ่อ Boston." แม่ของเขาพี่สาวญาติพี่น้องทุกคนก็ชื่นชมที่ว่าจะได้อยู่ใกล้ๆเขาแล้วก็ดูการรับใช้พระเจ้าของเขา His mother and his father and his sister were also thankful that he would be right there near to them as he served God in the แต่ church. อโดนิรัมกลับปฏิเสธและบอกว่าที่นั่นไม่ใช่การทรงเรียกที่พระเจ้าเรียกเขาให้ทำ But Adoniram said, "That is not what God has called me to do." ถ้าเขาอยู่ที่บอสตันเท่ากับว่าถึงแม้รับใช้พระเจ้าแต่เท่ากับเขาไม่ได้เชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าเรียกเขาให้ทำ He said that if he stayed there in Boston, it would be as if he didn't obey what God has called him to แม้ do. จะอยู่ในที่ที่คนอยากจะอยู่จะมีความสำเร็จและจะเกิดผลมากแต่เขาบอกว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกเขาให้ทำงานที่บอสตัน Even if he stayed in that church and bore much fruit and was successful in that, that's not what God called him to do. และเขาตัดสินใจออกจากสหรัฐไปที่ประเทศจีนมาที่ประเทศไทยและท้ายที่สุดจึงอยากรับใช้พระเจ้าจนตายที่ประเทศพม่า So he left the church and went first to China and to Thailand and eventually into Burma. เราก็เหมือนกันพี่น้องทั้งหลายครับการเชื่อฟังจะท้าทายเราให้เราทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเรา We're the same because it's challenging for us. It challenges us to obey what God has called us to do. รากฐานของการเป็นสาวกของเราในการรับใช้พระเจ้าและติดตามพระเยซูต่อไปเราต้องคิดถึงความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญ So a foundational part of being a disciple, we need to think about faith. และการเชื่อฟังในการที่จะรับใช้พระเจ้าตามที่พระองค์ทรงมอบหมาย And as disciples, that we need to think about obedience as we serve God. มีตึกแห่งหนึ่งในประเทศจีนนะครับที่ได้โค่นล้มลงทั้งอาคารเลย There's a building in China where the whole building just collapsed. เขาสร้างตึกนี้อย่างสวยงามมากเพื่อจะให้คนไปอยู่ Built this beautiful building for people to go and live into this building. แต่ว่าสร้างเสร็จไม่กี่เดือนเองทั้งตึกล้มไปอย่างไม่เป็นท่า And not too many months after they built it, the whole building just fell over. เมื่อเขาไปตรวจสอบดูปรากฏว่าเสาเข็มที่จะรับอาคารจำนวนหลายชั้นน่ะยาวประมาณวาเดียว So what they found is the foundation of this building, it was supposed to support this huge building, was only about a little over a meter long. You can see there. ตึกเป็น20ชั้นแต่มีเสาที่จะรองรับอยู่นิดเดียวเพราะเป็นการคอร์รัปชันเป็นการคดโกงและสร้างอย่างไม่ดี The foundation was supposed to
support 20 floors was only just a meter or so long because of corruption and cheating and stuff in the building codes. แล้วเราจึงพบว่าเมื่อใดก็ตามที่รากฐานไม่ดีต่อให้พยายามทำสิ่งต่างๆสวยงามขึ้นมาขนาดไหนท้ายที่สุดงานนั้นก็จะล่มสลาย What we'll see is whatever it is that we do, if the foundation is not good, eventually it will fall. เหมือนกับตึกหลังนี้แม้พยายามสร้างขึ้นมาอย่างดีแต่ท้ายสุดเมื่อมีการซุดตัวของดินหรือมีบางสิ่งที่ปะทะตึกนั้นก็ล้ม It's like this building here that is a beautiful building, but as the ground sunk and around the building and different things happened, it just finally collapsed. ถ้าชีวิตของเรานะครับในการติดตามพระเจ้ามีรากฐานที่ไม่ดีก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน In the same way in our life as a disciple, if we don't have a strong foundation, บางครั้ง it can be the same way for บางครั้ us. งความสามารถที่มีและการงานที่เราทำหลายอย่างเพื่อพระเจ้าแต่ไม่ได้อยู่บนรากฐานที่ถูกต้องท้ายที่สุดสิ่งนั้นมันจะอยู่ไม่นาน In the same way, a lot of times if we're doing things for God, but not with the correct motivation or a good foundation, then it can be that way as เพราะฉะนั้น well. จะเติบโตในพระคริสต์เป็นสาวกที่ดียึดความเชื่อไว้เมื่อชีวิตเจอสิ่งที่ยาก So, as we grow in Christ, to be disciples of Christ, we must hold fast to the faith He has given us. และการรับใช้ของเราให้เราตระหนักอย่างนี้เรารับใช้เพราะเราเชื่อฟังพระเยซู And in our serving God, we serve, let us realize that our serving is out of obedience. และบางนาคริสเตียนเฟลโลชิพจะเป็นอาคารใหญ่ที่เติบโตขึ้นโดยพระคุณของพระเจ้าบนรากฐานที่อย่างลึกลงไปและเข้มแข็ง And Bangna Christian Fellowship will be like a great building that grows and has a strong foundation of faith and obedience. ขอพระเจ้าหนุนใจพวกเรานะครับให้เป็นสาวกที่เติบโตแล้วก็มีรากฐานที่เข้มแข็ง May God encourage you tonight to continue growing in Him with a strong faith and obedience. ให้เราร่วมใจ As a กันอธิษฐาน foundation in our lives. Let's pray together. สาธุการแด่พระเจ้าผู้ใหญ่ที่สูงสุด Father, we worship you as the high God. เราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตาในพระเยซูคริสต์ที่ไถ่เราออกจากความผิดบาป We thank you for your grace and your mercy that has redeemed us from sin. เรารับความรอดในพระเยซูคริสต์ไม่ใช่บนความดีความสามารถของเราเอง We have received your salvation not because of our own goodness or anything that we have done. เราทุกคนเกิดมาในการบาปเราทำบาปและเราจะพินาศเนื่องด้วยผลของบาปเหล่านั้น We are all born into sin, Father, that we are sinful men that would perish without you. เราตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้าที่ได้อภัยบาปเราทั้งหลายบนกางเขนนั้นโดยพระโลหิตของพระเยซูคริ And สต์ so we remember and realize that the grace and the death of Jesus Christ has cleansed us by His blood. และขอให้พระคุณพระเจ้านี้ได้เป็นแรงผลักดันในชีวิตของเราทุกคนในการติดตามพระเยซูคริสต์ And may this grace for each of us that follow Christ be the motivation that causes us to serve and obey Him. ให้เรามีความเชื่อเป็นรากฐานในการที่ดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์ในทุกสถานการณ์ May we have faith as we walk with Christ in every situation. และขอให้การเชื่อฟังเป็นรากฐานที่เราจะรับใช้พระเยซูคริสต์อย่างเต็มความสามารถของเรา And may obedience be a foundation as we serve God with all our abilities. ไม่ใช่เพื่อเกียรติของคนหนึ่งคนใดแต่เป็นขององค์พระเยซูคริสต์ Not for any one of us as honor, but for the Lord Jesus เรา Christ. ยกย่องสรรเสริญพระองค์ร่วมกันพระบิดาเจ้าในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า Heavenly Father, in Jesus' name. อาเมนอาเมน เอเมนขอบคุณพระเจ้า